สวัสดีครับร้านคิวซาวพระราม2นะครับผมลูกค้ามาโมสินค้านะครับผมโมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผ่านเรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนอะไรให้นะครับเดี๋ยวลองเร่งดูนะครับผมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมีรูปภาพให้ดูนะครับผมก่อนทำและหลังทำนะครับนาท่านไหนนะครับอยากโมนะครับโมแท่นนะติดต่อมาได้นะครับผมคิวซาวพระราม2นะครับ0875951135 ID Line PC 1013นะครับหรือตาม Facebook นะครับผมผู้ชงศรีสกุลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับผม